สวัสดีค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เรื่องเล่าโรงน้ำชาสกุลโจ เรื่องลิขิตธูปหอม ปริศนาคดีผีบอก ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดตอนใหม่ๆนะคะ ตอนที่ 81 กลิ่นธูปเบิกโรง และแผนลับกลางตลาดมืด แสงอรุณแรกของเมืองหลวงมิได้นำมาซึ่งความสดใสทว่ากลับมาพร้อมกับหมอกสีจางๆที่มีกลิ่นหอมหวานเอียนคอ กูเฟิงนำคณะที่อยู่ในชุดชาวบ้านเรียบง่ายแฝงตัวเข้าสู่เขตตลาดล่างซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกำแพงวังหลวงเขาพบว่าผู้คนในตลาดต่างมีท่าทีแปลกไปบางหัวเราะร่าเริงเกินเหตุบางก้มราก้มตาทำงานด้วยจังหวะที่สม่ำเสมอประดุจเครื่องจักรไต่เท้าเจ้าคะกลิ่นกฤษณาแช่เลือดเริ่มเข้มข้นขึ้นแล้วเซียหลันเอ่ยพลางใช้ผ้าเช็ดหน้าชุบน้ำส้มสายชูขึ้นปิดจมูกนางเดินกระปลกกระเปลียโดยมีเสี่ยวเถาคอยพยุงพวกมันไม่ได้จุดธูปที่จุดเดียวแต่กระจายกระถางธูปแฝงไว้ตามหัวมุมเมืองเพื่อกระจายกลิ่นให้ทั่วถึงภายในโรงน้ำชาเก่าๆที่ใช้เป็นจุดนัดพบชั่วคราวกูเฟิงกางแผนที่เขตพระราชฐานลงบนโต๊ะไม้ที่เต็มไปด้วยคราบน้ำมันเขาชี้ไปที่หอระฆังหลวงซึ่งตั้งอยู่กึ่งกลางเมืองถ้าหากรัชทายาทต้องการควบคุมคนทั้งเมืองในคืนเทศกาลโคมไฟเขาต้องใช้หอระฆังเป็นตัวกระจายกลิ่นธูปประธานกูเฟิงวิเคราะห์เราต้องล่อองครักษ์นกฮูกทมิฬให้ออกห่างจากหอระฆังเพื่อให้เซี่ยหลันเข้าไปดับธูปประธานได้ข้ามีแผนขอรับใต้เท้าหลิวอี้โผล่ขึ้นมาแววตาของเขาดูมุ่งมั่นข้าจะไปที่กองปราบปรามตะวันออกแล้วใช้ป้ายอาญาสิทธิ์ปลอมแซงทำเป็นว่าเราพบที่ซ่อนของคัมภีร์ที่นอกเมืองพวกมันต้องส่งคนออกไปตรวจสอบแน่มันเสี่ยงมากนะคะใต้เท้าหลิวเสี่ยวเถาเอ่ยด้วยความเป็นห่วงถ้าพวกมันจับได้ท่านจะกลายเป็นเป้านิ่งทันทีหลิวอี้ยิ้มกว้างแม้ขากลับจะสั่นเล็กน้อยตามนิสัยถ้าไม่เสี่ยงตอนนี้ข้าคงไม่ได้กินหมู3 ชั้นที่เจ้าสัญญาไว้แน่ๆเสี่ยวเถาเซี่ยหลันหยิบตลับหอมสีดำสนิทออกมา3 ตลับหลิวอี้เอาตลับนี้ไปจุดที่ทางทิศตะวันออกของเมืองมันคือธูปหลอนนิมิตมันจะช่วยสร้างกลิ่นที่ดูเหมือนมีคนจำนวนมากกำลังซุ่มรออยู่ทำให้พวกองครักษ์หลงกลได้ง่ายขึ้นนางหันไปหากู้เฟิงส่วนท่านไต้เท้าต้องพาข้าลอบเข้าหอระฆังผ่านทางท่อระบายอากาศลับที่ตาเฒ่ากะลาใบเคยบอกไว้ข้าขี้เกียจปีนบันไดสูงๆนะคะไต้เท้าท่านต้องแบกข้าขึ้นไปเหมือนเดิมกูเฟิงรอบยิ้มพลางเก็บแผนที่ข้าเตรียมตัวรับหน้าที่คนรับใช้ส่วนตัวไว้พร้อมแล้วหลันในขณะเดียวกันณตำหนักบูรพารัชทายาทในชุดคลุมสีทองอารามกู่กำลังนั่งพิจารณาพัดจีบที่ว่างเปล่าเนื่องจากสารลับถูกกู้เฟิงชิงไปแววตาของพระองค์เย็นเยียบประดุจน้ำแข็งเจ้าหน้าที่จากศาลอาญายังไม่ตายงั้นหรือพระองค์เอ่ยถามเงาที่หมอบอยู่เบื้องหน้าพระยะค่ะพวกมันลอบเข้าเมืองหลวงมาได้และดูเหมือนกำลังวางแผนบางอย่างที่ตลาดล่างดีในเมื่อพวกมันอยากเล่นบทวีรบุรุษข้าก็จะให้พวกมันได้เป็นพยานในความล่มสลายของราชวงศ์นี้ด้วยตาตนเองรัชทายาทสะบัดพัดกลิ่นกุหลาบดำเข้มข้นพุ่งกระจายออกมาสั่งการหน่วยนกฮูกไม่ต้องฆ่าพวกมันทันทีแต่จงล่อพวกมันมาที่หอระฆังข้าจะให้เทพเจ้ารากไม้ได้กินเลือดของมือปราบอันดับ1เป็นการเบิกโรงสงครามประสาทและกลิ่นธูปเริ่มต้นแล้วท่ามกลางบรรยากาศเทศกาลที่ซ่อนคมดาบไว้เบื้องหลังความรื่นเริงตอนที่ 82 การลอบเร้นในหอระฆังและความลับที่มองไม่เห็นบรรยากาศยามโผล่เพลของเมืองหลวงดูแปลกตาโคมไฟหลากสีเริ่มถูกจุดขึ้นตามถนนหนทางแต่ควันที่ลอยออกจากโคมเหล่านั้นกลับมีสีม่วงอ่อนและหนักอึ้งกว่าปกติกู้เฟิงในชุดผ้าไหมสีเข้มกลมกลืนกับเงามืดกำลังแบกเซี่ยหลันไว้บนหลังตามคำบัญชาของนางเขาพยานผ่านหลังคาบ้านเรือนด้วยวิชาตัวเบาที่เงียบเชียบประดุจแมวป่าใต้เท้าซ้ายอีกนิดเจ้าค่ะกลิ่นน้ำมันตะเกียงตรงนี้มันฉุนเกินไปพวกองครักษ์บนหอคอยจะจามเอาได้เซี่ยหลันกระซิบข้างหูเขาลมหายใจอุ่นๆของนางทำให้ใจของมือปราบหนุ่มแกว่งไปชั่วขณะที่ฐานของหอระฆังหลวงมีช่องระบายอากาศขนาดเล็กที่ซ่อนอยู่หลังรูปปั้นกิเลนหิน
กูเฟิงวางเซี่ยหลันลงอย่างเบามือก่อนจะใช้กระบี่เขี่ยสลักกลไกออกอย่างระมัดระวังเหม็นอับยิ่งนักเจ้าค่ะเซี่ยหลันบ่นอุบพลันจุดธูปกำบังจิตก้านเล็กๆขึ้นมาควันของมันวนเวียนอยู่รอบตัวทั้งสองคนช่วยกลบกลิ่นกายและเสียงฝีเท้าจากประสาทสัมผัสของพวกนกฮูกทมิฬที่เฝ้าอยู่ด้านบนภายในหอระฆังเต็มไปด้วยฟันเฟืองไม้ขนาดยักษ์ที่กำลังหมุนวนกลิ่นกำยานกุหลาบดำที่รัชทายาทโปรดปรานรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนกู้เฟิงรู้สึกมึนงงทว่าเซี่ยหลันกลับยัดก้อนสมุนไพรบางอย่างเข้าปากเขาเคี้ยวไว้เจ้าขาใต้แท้วมันคือรากสร่างโศกจะช่วยให้ท่านไม่เผลอเดินละเมอไปกระโดดหอระฆังเล่นเมื่อลอบขึ้นมาถึงชั้นบนสุดภาพที่เห็นทำให้กู้เฟิงต้องขบกรามแน่นใจกลางระฆังทองเหลืองใบใหญ่มีกระถางธูปสำริดตั้งอยู่ภายในนั้นมีของเหลวสีแดงฉานที่กำลังเดือดพล่านและส่งควันพวยพุ่งออกมานั่นมิใช่น้ำมันหอมธรรมดาเซี่ยหลันเดินเข้าไปใกล้แววตาของนางเศร้าสลดลงนั่นคือน้ำมันที่กลั่นจากบุปผาอาถรรพ์ที่ยังสดอยู่พวกมันไม่ได้ใช้ดอกไม้แห้งแต่มันใช้ดอกไม้ที่ยังมีรากพันกับหัวใจคนใต้กระถางธูปมีร่างของชายหนุ่มและสตรี4 คนที่ถูกมัดไว้พวกเขาสวมหน้ากากไม้ที่เชื่อมต่อกับกระถางธูปโดยตรงทุกครั้งที่พวกเขาหายใจควันพิษจะถูกสูบเข้าไปและพ่นออกมาเป็นกลิ่นที่ใช้ควบคุมคนทั้งเมืองมาถึงเร็วกว่าที่ข้าคิดนะไต้เท้ากู้เสียงเย็นเยียบดองมาจากหลังเสาต้นใหญ่หัวหน้าหน่วยนกฮูกทมิฬก้าวออกมาจากเงามืดหน้ากากนกฮูกของเขามีสีทองคำขาวแตกต่างจากพวกที่เหลือในมือถือหน้าไม้กลที่เล็งมายังอกของกู้เฟิงโดยตรงรัชทายาททรงตรัสว่าหากพวกท่านมาถึงที่นี่ก็จงเป็นเชื้อไฟชุดสุดท้ายให้กับพิธีเบิกโรงเสียเถิดกู้เฟิงก้าวออกมาบังเซี่ยหลันแววตาของเขาไร้ซึ่งความกลัวข้าจะไม่ยอมให้ใครต้องสังเวยชีวิตให้กับบัลลังก์ที่เปื้อนเลือดนี้อีกแล้วหลันเจ้าจัดการเรื่องกระถางโทบนั่นส่วนคนนี้ข้าจะจัดการเองเซี่ยหลันพยักหน้านั่งหยิบธูปดับกิเลสสีขาวนวลออกมาแววตาที่เคยง่วงนุ่มพลันเปลี่ยนเป็นจริงจังประดุจนักรบไต้เท้าอย่าให้เขายิงหน้าไม้นั่นนะเจ้าคะเพราะถ้าเขม่าดินปืนโดนธูปของข้าเราได้กลายเป็นเนื้อย่างกันทั้งหอแน่ตอนที่83นาฏกรรมบนยอดหอระฆังสายลมยามดึกโหมกระชอกผ่านช่องลมฉลุลายของหอระฆังหลวงเสียงหวีดหวิวของมันฟังดูประดุจเสียงพิณที่สายขาดสะบั้นบรรยากาศภายในโถงยอดหอคอยอบอวลไปด้วยกลิ่นจันทเนศเน่าที่ไหลเวียนออกมาจากฟันเฟืองไม้ขนาดยักษ์ซึ่งกำลังขยับเขยื้อนด้วยจังหวะหน่วงหนักแสงจันทร์ที่สาดส่องผ่านช่องหน้าต่างเข้ามาเป็นลำแสงสีเงินยวงสะท้อนให้เห็นฝุ่นผงที่ลอยล่องอยู่ในอากาศประดุจละอองวิญญาณกู้เฟิงยืนหยัดอย่างมั่นคงแผ่นหลังกว้างของเขาสัมผัสได้ถึงไออุ่นจางๆจากเสี้ยหลันที่หลบอยู่เบื้องหลังมือหนากระชับด้ามดาบแน่นจนเส้นเลือดหลังมือปูดโปนแววตาคมกลาบดุจพยัคฆ์จ้องเขม็งไปยังร่างในชุดดำสนิทที่ยืนอยู่บนขื่อไม้ด้านบนหัวหน้าหน่วยนกฮูกทมิฬขยับนิ้วเรียวยาวที่สวมถุงมือหนังสีดำสนิทลูบไล้ไปตามโครงเหล็กของหน้าไม้กลหน้ากากสีทองคำขาวของเขาดูเย็นเยียบและไร้ชีวิตแสงสะท้อนจากหน้ากากนั้นวาววับรับกับแสงจันทร์ประดุจดวงตาของปีศาจที่กำลังเฝ้ามองเหยื่อในเมื่อเจ้าเลือกที่จะก้าวเข้ามาในกรงขังแห่งนี้ด้วยตนเองข้าก็จะสงเคราะห์ให้เจ้าได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเสียงระฆังที่กึกก้องที่สุดในประวัติศาสตร์สิ้นคำกล่าวที่ไร้โทนเสียงไกหน้าไม้พลันถูกเหนี่ยวเกรกลูกศรเหล็กสั้น3 ดอกพุ่งแหวกอากาศออกมาพร้อมเสียงหวีดหวิวที่บาดเจ้าหูกู้เฟิงไม่ได้หลบหลีกทว่ากลับก้าวไปข้างหน้า1 ก้าวเพื่อกำบังเสี้ยหลันไว้ให้มิดชิดที่สุดเขาตวัดดาบพยัคฆ์สยบวาดเป็นรูปเสี้ยวพระจันทร์ประกายไฟแลบวาบเมื่อคมดาบปะทะกับลูกศรเหล็กจนกระเด็นไปปักลงบนเสาไม้เสียงดังฉึก
แรงปะทะนั้นส่งผลให้กู้เฟิงรู้สึกชาไปถึงต้นแขนบ่งบอกถึงกำลังภายในอันมหาศาลที่แฝงมากับลูกศรลันหาที่ยึดไว้ให้มั่นกู้เฟิงตะโกนก้องก่อนจะทะยานร่างขึ้นสู่เบื้องบนเท้าเหยียบลงบนฟันเฟืองยักษ์ที่กำลังหมุนวนการประชันยุทธเริ่มต้นขึ้นอย่างดุดันหัวหน้าหน่วยนกฮูกละทิ้งหน้าไม้แล้วชักกระบี่อ่อนที่ซ่อนอยู่รอบเอวออกมาคมกระบี่สีเงินยวบย่าประดุจงูพิษที่เลื้อยผ่านช่องว่างของกลไกไม้กู้เฟิงต้องใช้ทั้งวรยุทธ์และไหวพริบในการทรงตัวบนฟันเฟืองที่เคลื่อนไหวไม่หยุดนิ่งทุกครั้งที่คมดาบและกระบี่ปะทะกันเสียงโลหะดังกังวานจะถูกขยายให้ก้องกังวานยิ่งขึ้นด้วยรูปทรงของหอระฆังประดุจบทเพลงแห่งความตายในขณะที่เบื้องบนคือสมรภูมิแห่งเหล็กกล้าเสี่ยหลันกลับสุดกายลงนั่งชันเข่าข้างหนึ่งอยู่หลังเสาหลักนางพยายามควบคุมลมหายใจที่เริ่มหอบถี่เพราะกลิ่นพิษที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆใบหน้าขาวนวลของนางชุ่มไปด้วยเหงื่อการประดุจไข่มุกที่ต้องน้ำค้างขี้เกียจสู้กับลมจริงๆเลยเจ้าค่ะนางพึมพำแผ่วเบาพลางเปิดตลับไม้หอมออกในนั้นมีก้อนกำยานสีนวลรูปคล้ายหยดน้ำมุกนางใช้ปลายนิ้วที่สั่นน้อยๆจุดไฟที่กลานธูปแสงสีแดงริบหรี่พลันวาบขึ้นพร้อมกับควันสีขาวบริสุทธิ์ที่ลอยนิ่งไม่ไหวติงตามแรงลมนี่คือธูปตรึงพิรุณศาสตร์ลับที่ใช้ดัดแปลงทิศทางของอากาศเสี่ยหลันใช้พัดจีบโบกสะบัดด้วยทวงท่าที่ดูแช่มช้อทว่าเปี่ยมไปด้วยกลวิธีควันธูปสีขาวค่อยๆแผ่ขยายออกไปประดุจใยแมงมุมที่มองไม่เห็นมันเข้าไปโอบล้อมกลิ่นจันทเนศเน่าที่พุ่งออกมาจากเครื่องกลแล้วกดให้กลิ่นเหล่านั้นจมลงสู่พื้นดินไม่ให้ลอยขึ้นสู่ยอดหอระฆังท่านแม้ทัพข้ากั้นลมให้ท่านได้เพียง10 อึดใจเท่านั้นนะเจ้าคะเสียงของนางแผ่วเบาทว่าชัดเจนในโสตประสาทของกู้เฟิงเมื่อกลิ่นพิษเริ่มเบาบางลงด้วยฤทธิ์ธูปของเสี่ยหลันประสาทสัมผัสของกู้เฟิงคันกลับมาคมชัดอีกครั้งเขาเห็นจังหวะที่หัวหน้าหน่วยนกฮูกเสียหลักจากการที่ฟันเฟืองตัวล่างถูกควันธูปของเสี่ยหลันเข้าไปอุดตันจนติดขัดกู้เฟิงรวบรวมลมปราณหยางเข้าสู่ใบดาบจนเกิดไอร้อนจางๆเขาพุ่งตัวผ่านแกนระฆังยักษ์เวียงดาบออกไปในแนวเฉียงแรงลมจากดาบนั้นรุนแรงจนผ้าคลุมไหล่ของศัตรูฉีกขาดพร้อมกับที่คมดาบฟันเข้าที่สายรัดหน้ากากทองคำขาวจนขาดสะบั้นหน้ากากล้ำค่าร่วงลงสู่ความมืดเบื้องล่างเผยให้เห็นใบหน้าของผู้ที่ซ่อนอยู่ภายใต้เงาดำแสงจันทร์อาบไล้ใบหน้านั้นจนเห็นริ้วรอยและความเจ็บปวดที่ฉายชัดกู้เฟิงที่กำลังจะเงื้อมดาบซ้ำพลันชะงักงันร่างกายแข็งถือประดุจถูกสาปพี่หลิวหยุนเสียงเรียกชื่อนั้นสั่นเครือและเต็มไปด้วยความไม่อยากจะเชื่อกู้เฟิงจ้องมองสหายรักที่เคยร่วมเป็นร่วมตายบัดนี้ใบหน้าของเขามีเส้นเลือดสีดำปูดโปนออกมาตามขมับและดวงตาที่เคยซื่อสัตย์กลับเปลี่ยนเป็นสีเทาขุ่นมัวประดุจคนตายที่ยังเดินได้สถานการณ์บนหอระฆังพลันเปลี่ยนจากสมรภูมิแห่งหน้าที่สู่สมรภูมิแห่งความทรงจำที่เจ็บปวดลึกซึ้งเกินกว่าจะพรรณนาตอนที่ 84 หน้ากากที่แตกร้าวและเสียงเพรียกของสายเลือดวินาทีที่หน้ากากทองคำขาวหลุดร่วงลงสู่พื้นเสียงลมที่เคยหวีดหวิวดูเหมือนจะเงียบหายไปในโสตประสาทของกู้เฟิงเหลือไว้เพียงเสียงหัวใจที่เต้นรัวระทึกประดุจกลองศึกใบหน้าของหลิวหวินผู้เป็นพี่ชายของหลิวอี้ปรากฏสู่สายตาอย่างชัดเจนในแสงจันทร์สลัวริมฝีปากของเขาแห้งผากจนแตกเป็นขุยดวงตาเบิกโพลงไร้แววทอประกายใดๆมีเพียงม่านสีเทาขุ่นมัวที่บดบังในตาคู่ที่เคยฉายแววความซื่อสัตย์และมุ่งมั่นและที่สำคัญที่สุดคือเส้นใยสีดำคล้ายรากไม้เล็กๆนับ10 เส้นที่ชอนชัยอยู่บริเวณท้ายทอยและต้นคอของเขามันขยับกระตุกใต้ผิวหนังประดุจสัตว์ร้ายที่กำลังหายใจอยู่ภายในพี่หลิวท่านยังมีชีวิตอยู่จริงๆหรือกูเฟิงเอ่ยถามเสียงของเขาแหบพร่าประดุจใบไม้แห้งที่ถูกลมพัดทว่าไร้ซึ่งการตอบสนองจากริมฝีปากที่ซีดเซียวร่างของหลิวหวินพลันแข็งกระด้างก่อนจะพุ่งเข้าใส่กู้เฟิงอีกครั้งด้วยความเร็วที่เหนือกว่าเดิมกระบี่อ่อนในมือ
พุ่งตรงมายังจุดตายด้วยท่วงทาที่ไร้ความปราณี ทุกการเคลื่อนไหวของเขารวดเร็วและรุนแรง แต่กลับไร้ซึ่งจิตวิญญาณของผู้ฝึกยุทธเบื้องล่างของหอระฆังเสี่ยหลันที่หลบอยู่หลังเสาหลักก้มตัวลงประดุจกำลังจะสุดกายลงใบหน้าขาวซีดของนางบัดนี้ชุ่มไปด้วยเหงื่อเย็นเยียบการใช้ธูปตรึงพิรุณเพื่อควบคุมกระแสลมได้สิ้นเปลืองพลังปราณของนางไปมหาศาลแต่นางมิอาจหลับตาลงได้เมื่อเห็นภาพที่น่าสะเทือนใจเบื้องหน้าใต้เท้ากู้เขาไม่ได้ควบคุมตัวเองได้แล้วเจ้าค่ะเสี่ยหลันตะโกนสุดเสียงทว่าเสียงของนางกลับแผ่วเบาจนแทบถูกกลืนกินด้วยเสียงลมเขาถูกรากบงการของบุปผาอาถรรพ์เข้าครอบงำรากนั้นเชื่อมกับจิตวิญญาณของเขาทำให้เขากลายเป็นเพียงหุ่นเชิดนางพยายามจะลุกขึ้นยืนแต่กลับโซเซจนเสี่ยวเถาที่ตามขึ้นมาถึงพอดีต้องรีบเข้าประคองเสี่ยวเถามองดูคุณหนูของตนด้วยความห่วงใยก่อนจะกวาดสายตาขึ้นไปยอดหอระฆังดวงตาของนางเบิกกว้างเมื่อเห็นใบหน้าที่คุ้นเคยท่านพี่ชายหลิวหวินเสี่ยวเถาอุทานด้วยความตกใจใบหน้าที่เคยดูร่าเริงพลันซีดเผือดเสี่ยหลันรีบหยิบตลับไม้หอมใบจิ๋วออกมาจากแขนเสื้อภายในมีก้อนกำยานสีม่วงอมชมพูประดุจดอกไม้บานมันคือธูปสะกดมรณาซึ่งปรุงจากดอกไม้ที่เติบโตในสุสานและน้ำค้างยามม้อนมันมีกลิ่นหอมเย็นที่ช่วยกระตุ้นความทรงจำและยับยั้งการทำงานของรากบุปผาชั่วคราวเสี่ยวเถาช่วยจุดธูปนี้ให้ข้าทีเสี่ยหลันสั่งด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาข้าใช้พลังมากเกินไปแล้วรีบเสี่ยวเถาไม่รอช้านางใช้ถ่านไฟที่ยังคุกรุ่นอยู่ในตะเกียงน้อยจุดธูปสะกดมรณาควันสีม่วงอมชมพูพลันพวยพุ่งขึ้นไปเบื้องบนประดุจสายใยแห่งความทรงจำกลิ่นหอมเย็นที่ประดุจกลิ่นดินหลังฝนผสมกับกลิ่นแป้งร่ำของมารดาลอยเข้าปะทะประสาทสัมผัสของหลิวหวินร่างที่กำลังจะพุ่งเข้าใส่กู้เฟิงพลันชะงักงันดุดกระแสไฟฟ้าช็อตแววตาที่เคยว่างเปล่าเริ่มมีประกายแห่งความสับสนความเจ็บปวดและความทรงจำที่พร่าเลือนฉายผ่านเข้ามาหลิวอี้เสี่ยวเถาเสียงแหบพร่าที่ไม่ใช่เสียงที่ไร้อารมณ์ดังออกมาจากริมฝีปากของหลิวหวินกู้เฟิงเห็นจังหวะที่รากบงการที่ท้ายทอยของหลิวหวินเริ่มหดตัวลงจากการถูกกลิ่นธูปสะกดเขาไม่รอช้ารีบพุ่งตัวเข้าไปอย่างรวดเร็วกลิ่นของธูปช่วยให้รากนั้นอ่อนแรงลงกู้เฟิงตัดสินใจไม่ใช้ดาบแต่กลับใช้ปลายกระบี่ของหลิวหวินที่ร่วงหล่นอยู่บนพื้นดินจิ้มแทงเข้าไปที่รากบุปผาอาถรรพ์อย่างรวดเร็วและแม่นยำชั่วเสียงกรีดร้องที่แหลมสูงเกินกว่าจะเป็นเสียงมนุษย์ดังลั่นไปทั่วหอระฆังของเหลวสีดำข้นพุ่งกระฉูดออกมาจากลำคอของหลิวหวินพร้อมกับที่รากบุปผาเหล่านั้นพลันเหี่ยวแห้งและขาดสะบั้นร่างของหลิวหวินสุดหวบลงในอ้อมกอดของกู้เฟิงดวงตาที่เคยขุ่นมัวพลันปิดสนิทลงลมหายใจแผ่วระรินเหลือเพียงริบหรี่พี่หลิวหวินหลิวอี้ที่เพิ่งตามขึ้นมาถึงยอดหอระฆังพอบีถึงกับสุดหวบลงกับพื้นใบหน้าของเขาซีดเผือดประดุจกระดาษเมื่อเห็นร่างพี่ชายที่ถูกโอบกอดในอ้อมกอดของกู้เฟิงใต้เท้ากู้พี่ชายของข้าเขาหลิวอี้เอ่ยเสียงสั่นพร่าดวงตาของเขาแรงก่ำไปด้วยหยาดน้ำตาเขายังไม่ตายหลิวอี้แค่หลับไปพักผ่อนเท่านั้นกูเฟิงตอบด้วยน้ำเสียงที่พยายามเก็บความรู้สึกไว้เขาค่อยๆวางร่างของหลิวหวินลงบนพื้นอย่างทนุถนอมรากบุปผาที่ถูกตัดขาดจากกายของหลิวหวินพลันมอดไหม้กลายเป็นเท่าฐานสีดำประดุจคำสาปที่ถูกทำลายเสี่ยหลันเดินโซเซเข้ามาใกล้อย่างอ่อนแรงใบหน้าของนางขาวซีดจนหน้าใจหายรีบพาเขาลงไปเถิดเจ้าค่ะกลิ่นของรากที่ถูกทำลายจะเรียกผู้ที่เฝ้ารอลงมาจากตำหนักบูรพาแน่ทุกคนต่างมองหน้ากันกลิ่นของความปลอดภัยยังคงลอยอบอวนอยู่บนยอดหอระฆังทว่ากลิ่นของอันตรายครั้งใหม่กำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ขึ้นทุกขณะตอนที่ 85 ศาสตร์ธูปหวนคืนและพันธนาการแห่งเงาบนยอดหอระฆังที่สูงเสียดฟ้าแสงจันทร์เริ่มถูกเมฆดำก้อนมหึมาบดบังจนบรรยากาศสลัวลงอย่างน่าใจหาย
กลิ่นเหม็นไหม้ของรากบุปผาอาถรรพ์ที่ถูกตัดขาดโชยคลุ้งผสมปนเปกับกลิ่นคาวเลือดเจือจางที่ซึมออกมาจากลำคอของหลิวหวินร่างของยอดมือปราบที่เคยเกรียงไกรบัดนี้นอนสงบนิ่งประดุจขอนไม้ผุพังลมหายใจแผ่วเบาจนแทบสังเกตไม่ได้กู้เฟิงสุดกายลงคุกเข่าเคียงข้างสหายศึกมือหนาประคองศีรษะของหลิวหวินไว้ด้วยความทนุถนอมสายตามือปราบที่เคยดุดันบัดนี้วาวโรดไปด้วยความเจ็บปวดที่ซ่อนลึกเขารู้ดีว่าแม้รากไม้จะถูกตัดขาดแต่พิษรากที่ซึมลึกเข้าสู่เส้นชีพจรวิญญาณมานานนับปีนั้นเปรียบเสมือนสู้ตรวนที่มองไม่เห็นหากไม่รีบชำระล้างหลิวหวินก็มิอาจลืมตาตื่นขึ้นมาพบหน้าเหล่าน้องรักได้อีกตลอดกาลหลิวอี้เสี่ยวเถาประคองเข้าไว้ให้ดีอย่าให้ร่างกายเข้าสัมผัสกับพื้นไม้ที่เปื้อนขี้เถ้าอาถรรพ์เด็ดขาดเสี่ยหลันเอ่ยเสียงสั่นเครือเล็กน้อยเนื่องจากความเหนื่อยล้าที่สะสมนางกัดฟันฝืนความอ่อนแรงเดินกระปลกกระเปละมายังตำแหน่งที่ทิศทางลมพัดผ่านช่องระบายอากาศได้ดีที่สุดนางหยิบกระถางธูปดินเผาใบเล็กที่สลักลายดอกพิกุลอันเป็นสมบัติชิ้นสำคัญออกมาจากย่ามมือเรียวบางสั่นระริกขณะบรรจงเทผงสีทองละเอียดที่ดูคล้ายละอองเกสรดอกไม้ลงไปในกระถางนี่คือธูปหวนคืนสวรรค์เจ้าขาดได้เท้ามันปรุงจากว่านกษัตริย์ที่เติบโตบนยอดผาซึ่งไม่เคยต้องเงาอสุรกายและมีส่วนผสมของน้ำตาหงส์ที่หายากยิ่งเสี่ยหลันไม่ได้ใช้ถ่านไฟจุดธูปครั้งนี้แต่นางกลับหยิบป้ายอาญาสิทธิ์เหล็กของกู้เฟิงมาวางทับลงบนนิ้วมือของนางเองใต้เท้าขอยืมพลังปราณบริสุทธิ์ของท่านส่งผ่านมือข้าลงไปในผงธูปทีเจ้าค่ะธูปนี้มิอาจจุดด้วยไฟจากนรกแต่ต้องจุดด้วยความสัตย์จริงในใจของท่านกู้เฟิงจ้องมองนางเพียงครู่เดียวก่อนจะวางมือหนาลงทับมือนางอย่างมั่นคงความอบอุ่นจากฝ่ามือและพลังวัดที่มั่นคงดุจขุนเขาหลั่งไหลผ่านร่างของเสี่ยหลันลงสู่กระถางธูปพริบตานั้นควันสีทองนวลพลันพวยพุ่งขึ้นมามันไม่ได้ลอยขึ้นฟ้าแต่ว่ากลับม้วนตัวกลมมนประดุจกลุ่มเมฆาที่โอบล้อมร่างของหลิวหวินไว้กลิ่นหอมสะอาดประดุจทุ่งหญ้ายามรุ่งอรุณที่น้ำค้างเกาะปราวผสมกับกลิ่นไอชื่นของป่าดิบเริ่มทำงานมันเข้าแทรกซึมผ่านรูขุมขนของหลิวหวินเข้าไปไล่ล่าพิษสีดำที่ตกค้างอยู่ในเส้นเลือดเสียงดังกึกกักออกมาจากลำคอของเขาพร้อมกับของเหลวสีดำข้นค่อยๆถูกขับออกมาจากแผลที่ท้ายทอยทีละดดอดทนหน่อยนะพี่หลิวหลิวอี้กระซิบข้างหูพี่ชายน้ำตาหยดหนึ่งร่วงหล่นกระทบแก้มของหลิวหวินท่านยังไม่ได้กลับไปกินฝีมือทำอาหารของเสี่ยวเถาเลยท่านต้องตื่นขึ้นมานะเสี่ยวเถาที่คอยช่วยพยุงร่างนั้นไว้เช็ดหยาดเหงื่อสีดำออกจากหน้าผากของหลิวหวินอย่างตั้งใจแววตาของสาวใช้ที่เคยร่าเริงบัดนี้เต็มไปด้วยความเด็ดเดี่ยวคุณหนูเจ้าคะพิษเริ่มถูกขับออกแล้วแต่ควันสีทองเริ่มกลายเป็นสีหม่นแล้วเจ้าค่ะเสี่ยหลันหน้าซีดเผลียวลงเรื่อยๆนางรู้ดีว่าพันธนาการแห่งเงาของรัชตายาทนั้นแข็งแกร่งนักไต้เท้าอย่าหยุดเพิ่มพลังปราณอีกนิดเจ้าค่ะเราต้องใช้ความดีงามในใจท่านสะบั้นสายใยที่เชื่อมอยู่กับตำหนักบูรคาให้ขาดจากในขณะที่การชำระพิษกำลังเข้าสู่จุดคับขันทันใดนั้นเงาร่างสีม่วงเข้มพลันปรากฏที่ขอบหน้าต่างหอระฆังมันไม่ใช่คนแต่ว่าคือหุ่นพยนต์นกฮูกทมิฬที่สร้างจากไม้พันปีสลักด้วยโลหิตมันขยับปีกไม้ดังกึกกักกลิ่นกำยานสาบแช่งพุ่งออกมาจากปากของมันหมายจะมาทำลายควันทูบสีทองของเสี่ยหลันพวกมันตามมาจนได้กู้เฟิงตวาดก้องแต่ว่าเขามิอาจถอนมือจากเสี่ยหลันได้เพราะหากถอนปราณตอนนี้หลิวหวินจะสิ้นใจทันทีและเสี่ยหลันจะถูกพลังตีกลับจนสาหัสหลิวอี้จัดการมันกู้เฟิงสั่งการเสียงเฉียบหลิวอี้สูดลมหายใจเข้าลึกเขาคว้ากระบี่ที่สั่นระริกขึ้นแววตาที่เคยขี้ขลาดกลับกลายเป็นคมกล้าประดุจใบมีดอย่าหวังจะได้แตะต้องที่ชายข้าและคุณหนูเขาทะยานร่างออกไปประดุจลูกธนูที่ถูกปล่อยจากคันธนูเข้าปะทะกับหุ่นพยนต์ไม้ท่ามกลางลมพายุที่เริ่มกระโชกแรงขึ้นเรื่อย
เสียงดาบกระทบไม้และกลิ่นกำยานสาบแช่งที่ปะทะกับกลิ่นธูปหวนคืนสร้างบรรยากาศบีบคั้นที่ทำให้ยอดหอระฆังกลายเป็นสมรภูมิแห่งชีวิตและวิญญาณอย่างแท้จริงตอนที่ 86 สัญญาณจากควันไฟและทางเลือกของหลิวอี้พายุเบื้องนอกโหมกระหน่ำจนยอดหอระฆังโยกคลอนดุจเรือนไม้กลางทะเลคลั่งเสียงไม้ลั่นเอียดอาร์ตประสานไปกับเสียงโลหะปะทะไม้ที่ดังระรัวทางด้านทิศตะวันออกหลิวอี้เหวี่ยงกระบี่ฟันเข้าใส่หุ่นพยนต์นกฮูกทมิฬอย่างบ้าคลั่งท่วงท่าของเขาไม่ได้งดงามอ่อนช้อยเหมือนกู้เฟิงแต่มันคือวิชาดาบที่แลกมาด้วยชีวิตและความโกรธาที่เห็นพี่ชายถูกย่ำยีไปลงนรกซะเจ้าตุ๊กตาผีหลิวอี้ตะโกนลั่นพลางซัดดินระเบิดควันสูตรเข้มข้นเข้าใส่ดวงตาแก้วของหุ่นไม้เสียงระเบิดดังตุ้มพร้อมควันสีเทาหนาทึบที่เข้าบดบังวิสัยทัศน์ของหุ่นอาคมชั่วขณะทางน่านใจกลางหอระฆังกูเฟิงยังคงถ่ายทอดพลังปราณผ่านฝ่ามือของเซี่ยหลันอย่างต่อเนื่องเม็ดเหงื่อไหลซึมจากขมับของเขาหยดลงบนหลังมือบางของนางควันทูบสีทองจากกระถางพิกุลเริ่มม้วนตัวเป็นเกลียวแน่นขึ้นเข้าสู่ช่วงวิกฤตของการดึงพิษรากเฮือกสุดท้ายออกจากกระแสเลือดของหลิวหวินใบหน้าของเซี่ยหลันบัดนี้ขาวซีดประดุจขี้ผึ้งริมฝีปากที่เคยมีสีเลือดฝาดกลับม่วงคล้ำเพราะต้องเป็นสื่อกลางแบกรับแรงต้านทานระหว่างปราณเทพบริสุทธิ์และพิษอสุรกายจากหมู่บ้านหมอกมรณะใต้เท้าเอียดถอยอีกเพียงนิดเดียวเจ้าค่ะนางกระซิบด้วยเสียงที่สั่นพร่าร่างกายของนางเริ่มสั่นสะท้านอย่างควบคุมไม่ได้เสี่ยวเถาที่ประคองร่างหลิวหวินอยู่เห็นท่าไม่ดีจึงตัดสินใจคว้าผ้าเช็ดหน้าขึ้นมาซับเลือดสีดำที่ไหลทะลักออกมาจากแผลท้ายทอยพี่ชายของหลิวอี้อย่างรวดเร็วคุณหนูพี่ชายท่านหลิวเริ่มขยับนิ้วแล้วเจ้าค่ะแต่ความร้อนในตัวเขาสูงมากจนข้าแทบจะจับไม่ได้แล้วนั่นคือไฟกิเลสที่กำลังจะมอดเซียหลันเค้นเสียงบอกเสี่ยวเถาจุดธูปหิมะพันปีแล้ววางไว้ที่ทิศที่พัดลมผ่านเราต้องลดความร้อนในหอระฆังนี้ลงมิฉะนั้นเขานั่นแหละจะถูกเผาจากข้างในในขณะที่หลิวอี้กำลังจะเผด็จศึกหุ่นพยนต์เขากลับเห็นนกฮูกไม้ตัวที่สองโผล่ขึ้นมาที่ขอบระเบิดพลางเล็งหน้าไม้กลไปที่แผ่นหลังที่ไร้การป้องกันของกู้เฟิงและเซี่ยหลันหัวใจของมือปราบหนุ่มหล่นวูบหากเขาพุ่งไปช่วยกู้เฟิงหุ่นตัวแรกที่เริ่มกลับมาเคลื่อนไหวจะปลิดชีพเขาจากข้างหลังแต่หากเขาไม่ไปกูเฟิงและเซี่ยหลันที่กำลังทำพิธีสำคัญย่อมไร้ทางรอดพี่ชายใต้เท้ากู้คุณหนูหลิวอี้พึมพำวินาทีนั้นความหวาดกลัวที่เคยก่อกุมจิตใจมาตลอดชีวิตกลับสูญสลายไปเขาไม่ใช่เพียงมือปราบชั้นน้อยอีกต่อไปแต่เขาคือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจในฐานะโลกของทุกคนเซียวเถาหลับตาซะหลิวอี้ไม่ได้พุ่งไปช่วยใครแต่เขากลับซัดระเบิดเพลิงก้อนสุดท้ายที่พกติดตัวไว้สำหรับสถานการณ์ตายตัวลงที่แท่นฟันเฟืองใหญ่ใต้เท้าหุ่นพยนต์ทั้งสองตัวโครมแรงระเบิดทำให้พื้นไม้ส่วนหนึ่งของหอระฆังถล่มลงมาพร้อมกับร่างของหุ่นพยนต์ทั้งสองที่ร่วงหล่นลงสู่ความมืดเบื้องล่างแสงเพลงที่พวยพุ่งขึ้นมาสะท้อนกับควันทูบสีทองของเซี่ยหลันเกิดเป็นภาพอัศจรรย์ประดุจเทพธิดากำลังร่ายรำท่ามกลางกองไฟพร้อมกันนั้นควันสีทองพลันพุ่งเข้าสู่ซวงอกของหลิวหวินจนหมดสิ้นร่างของยอดมือปราบกระตุกเฮือกใหญ่ก่อนจะพ่นเลือดสีดำสนิทก้อนสุดท้ายออกมาและตามมาด้วยเสียงหอบหายใจที่หนักแน่นและสม่ำเสมอเป็นครั้งแรกในรอบปีเซี่ยหลันสุดหวบลงในอ้อมกอดของกู้เฟิงทันทีที่ถอนมือออกนางหมดสติไปพร้อมกับรอยยิ้มจางที่มุมปากกู้เฟิงรีบช้อนร่างนางขึ้นแววตาของเขาเต็มไปด้วยความโล่งอกที่เจือด้วยความนับถือในความเด็ดเดี่ยวของหญิงสาวผู้นี้ทำได้ดีมากหลิวอี้กูเฟิงเอ่ยเสียงทุ้มแววตาจ้องมองลูกน้องที่ยืนหอบหายใจกลางเศษซากไม้เจ้าได้เลือกทางของเจ้าและเจ้าเลือกได้ถูกต้องที่สุดหลิวอี้ที่ใบหน้ามอมแมมไปด้วยเขม่าวควันมองดูพี่ชายที่เริ่มมีสีเลือดฝาดที่แก้มก่อนจะหันไปสบตากับเสี่ยวเถาที่น้ำตานองหน้าแต่ยิ้มกว้างให้เขา
ชัยชนะบนหอระฆังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น เพราะสัญญาณจากควันไฟและแรงระเบิดนี้ได้ส่งไปถึงใจกลางท้องพระโรงเรียบร้อยแล้ว สงครามที่แท้จริงกำลังรอพวกเขาอยู่ที่เบื้องล่าง ตอนที่ 87 เพลิงผลาญอาถรรพ์และรุ่งอรุณแห่งท้องพระโรง หยาดฝนสุดท้ายจากพายุใหญ่เริ่มซาเม็ดลง ทิ้งไว้เพียงไอน้ำชื้นแฉะที่โชยกรุ่นปนกับกลิ่นไหม้ของกำยานที่ยังหลงเหลือ กู้เฟิงกระชับร่างไร้สติของเซี่ยหลันไว้ในอ้อมแขนอย่างมั่นคง ใบหน้าของหญิงสาวซีดเซียวจนเกือบโปร่งแสงใต้แสงรุ่งอรุณที่ขอบฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีทองรำไร แววตาของเขาคมปราบจับจ้องไปที่ยอดตำหนักบัลลังก์ทองที่ตั้งตระหง่านอยู่เบื้องหน้า หลิวอี้ เจ้าแบกพี่ชายไว้หรือไม่ กู้เฟิงถามพลางปลายตามองลูกน้องที่ยังคงหอบหายใจรัว ไว้เขารับใต้เท้า ต่อให้ต้องแบกขึ้นเขาไทสารข้าก็ไม่หวั่น หลิวอี้ตอบพลางพยุงร่างของหลิวอวินขึ้นพาดบ่า แววตาที่เคยมืดมนบัดนี้กลับวาวโรจน์ด้วยความหวัง โดยมีเสี่ยวเถาคอยพยุงอยู่ข้างๆไม่ห่างกาย คณะเดินทางลอบลงจากหอระฆังที่บัดนี้กลายเป็นเพียงซากไม้ที่ยังกรุ่นควัน พวกเขาอาศัยจังหวะที่ทหารรักษาพระองค์กำลังสับสนกับแรงระเบิด ลัดเลาะผ่านสวนอุทยานหลวงที่เต็มไปด้วยกลิ่นบุปผาราตรี ซึ่งถูกปลูกไว้เพื่ออำพรางกลิ่นทูบดับจิตของรัชทายาท คุณหนูเจ้าคะ ตื่นขึ้นมาเถอะเจ้าค่ะ เสี่ยวเถากระซิบพลางนำขวดหอมสร่างไข้ที่ทำจากเกลือสมุทรและพิมเสนยื่นไปจ่อที่จมูกของเซี่ยหลัน เซี่ยหลันขยับเปลือกตาขึ้นช้าๆ นางสำลักไอออกมาเบาๆ กลิ่นพิมเสนช่วยกระตุ้นประสาทที่ล้าเต็มทีให้กลับมาทำงาน เสี่ยวเถาเบาๆหน่อยข้าไม่ได้ตายเสียหน่อยแค่ขี้เกียจหายใจเฉยๆนางบ่นด้วยน้ำเสียงที่ยังคงแหบพร่าแต่แฝงไว้ด้วยความกวนประสาทอันเป็นเอกลักษณ์ใต้เท้าเจ้าคะเซี่ยหลันหันไปหากู้เฟิงที่ยังคงอุ้มนางอยู่วางข้าลงเถิดเจ้าค่ะกลิ่นกษัตริย์ที่กำลังจะล่มสลายมันโชยมาจากท้องพระโรงแล้วข้าต้องใช้เท้าเดินเองเพื่อหาทิศของกระถางธูปเมื่อถึงหน้าประตูท้องพระโรงอันยิ่งใหญ่กู้เฟิงวางเซี่ยหลันลงอย่างระมัดระวังนางเดินโซเซไปที่เสาหินอ่อนต้นใหญ่ก้มลงดมกลิ่นที่เล็ดลอดออกมาจากช่องประตูแววตาของนางหรี่ลงประดุจแมวป่าที่กำลังดักซุ่มพวกมันเริ่มจุดธูปมหาปราลัยแล้วเจ้าค่ะกลิ่นมันเหมือนกุหลาบที่แบ่งบานในกรงเหล็กทั้งหวานล้ำและเจ็บปวดเซี่ยหลันวิเคราะห์พลางหยิบกำยานรูปทรงขนนนกออกมาคราวนี้มันไม่ใช่แค่หน้ากากไม้แต่คือการล้างสมองคนทั้งราชสำนักให้จำได้เพียงคำสั่งเดียวคือการสยบยอมต่อรัชทายาทกู้เฟิงชักดาบพยักสยบออกมาแสงสะท้อนจากใบดาบตัดกับแสงอาทิตย์ยามเช้าดูน่าเกรงขามหลิวอี้เจ้าพาเสี่ยวเถาและพี่ชายไปหาที่กำบังข้างกำแพงชั้นในข้ากับเซี่ยหลันจะเข้าไปจบเรื่องนี้เองแต่ใต้เท้าขอรับขุนนางพวกนั้นถูกควบคุมอยู่ถ้าท่านเข้าไปหลิวอี้ท้วงด้วยความเป็นห่วงข้ามีจมูกที่ดีที่สุดในแผ่นดินอยู่ข้างๆไม่ต้องห่วงกู้เฟิงยิ้มบางให้เซี่ยหลันซึ่งนางก็ตอบกลับด้วยการทำหน้ามุ้ยพลางบ่นเรื่องเตียงหยกที่ยังไม่ได้นอนปั้งกู้เฟิงใช้เท้าถีบบานประตูท้องพระโรงให้เปิดออกดังกึกก้องควันสีม่วงเข้มพุ่งพวยออกมาประดุจคลื่นมหาสมุทรที่บ้าคลั่งภายในนั้นเหล่าขุนนางนับร้อยยืนนิ่งประดุจหุ่นขี้ผึ้งแววตาว่างเปล่าจ้องมองตรงไปยังบัลลังก์มังกรที่ซึ่งรัชทายาทประทับอยู่อย่างโออาในหัตถ์ถือพัดจีบไม้จันทันที่สลักลายอักขระต้องห้ามกูเฟิงเจ้าช่างอึดตายยากประดุจแมลงสาบในครัวหลวงจริงๆรัชทายาทสวนเสียงดังแววตาแดงก่ำด้วยฤทธิ์ของควันทูบแต่ดูท่าสาวปรุงทูบของเจ้าจะใกล้หมดลมแล้วนะเห็นทีข้าคงต้องขอรับนางว่าดูแลเองเสียแล้วรัชทายาทสะบัดพัดเพียงครั้งเดียวควันสีม่วงพลันหมุนวนเป็นพายุพุ่งเข้าหาทั้งสองเสียหลันไม่รอช้านางจุดธูปขนนนกในมือทันทีควันสีขาวนวลกระจายออกเป็นวงกว้างไม่ได้เข้าปะทะกับควันม่วงแต่มันกลับเข้าไปห่อหุ้มกู้เฟิงไว้ประดุจเกราะแก้วที่มองไม่เห็นใต้เท้าจัดการกระถางทูบที่อยู่ใต้ฐานบัลลังก์นั่นเดี๋ยวนี้ข้าจะเผากลิ่นอาถรรพ์นี้ให้มอดเองกูเฟิงพุ่งทะยานร่างฝาม่านควันม่วงประดุจพยัคฆ์เหินดาบในมือวาดเป็นรูปกากบาทตัดอากาศจนเกิดเสียงหวีดหวิวรุ่งอรุณแห่งความยุติธรรมกำลังจะแผดเผาความมืดมิดที่ปกคลุมราชสำนักมานานนับปีให้สิ้นซากในวินาทีนี้ตอนที่ 88 การเผชิญหน้าใต้เงาบัลลังก์ภายในโถงท้องพระโรงอันโออา
ที่เคยพรรณนาถึงความสง่างามของราชวงศ์บัดนี้กลับตกอยู่ในม่านหมอกสีม่วงหม่นที่ดูราวกับสวงสวรรค์ที่ถูกคำสาปกลิ่นกุหลาบที่ผลิบานในสุสานหอมเอียนจนชวนคลื่นไส้ตลบอบอวนไปทั่วทุกตารางนิ้วเหล่าขุนนางสวมชุดพิธีการยืนนิ่งประดุจหุ่นเชิดไม้ที่ถูกได้ล่องหนพันธนาการไว้แววตาของพวกเขาเลื่อนลอยไร้จุดหมายทว่ากลับพร้อมจะเคลื่อนไหวตามจังหวะการสะบัดพัดของบุรุษบนบัลลังก์มังกรรัชทายาทแย้มสวนอย่างผู้ถือไพ่เหนือกว่าทอดพระเนตรลงมายังกู้เฟิงและเสี้ยนหลันด้วยสายตาเหยียดหยามกู้เฟิงเจ้าก้าวล่วงเข้ามาในเขตห่วงห้ามพร้อมกับหลักฐานที่ไร้ค่าในมือคิดหรือว่าเจ้าจะเปลี่ยนใจขุนนางเหล่านี้ได้ในเมื่อวิญญาณของพวกเขาขยับตามกลิ่นธูปของข้าเพียงอย่างเดียวกู้เฟิงยืนหยัดอย่างมั่นคงกลางโถงกว้างปลายดาบพยักสยบชี้ลงพื้นสะท้อนแสงเทียนเป็นประกายคมปราบอำนาจที่ได้มาจากการมอมเมาและสังเวยชีวิตราษฎรมิใช่อำนาจที่แท้จริงพะยะค่ะพระองค์ทรงสร้างหมู่บ้านหน้ากากและป่าสังหารขึ้นมาเพื่อกลั่นกรองกิเลสบัดนี้ความจริงเหล่านั้นถูกเผาผลาญจนสิ้นแล้วเหลือเพียงการพิพากษาที่รอพระองค์อยู่ตรงหน้าพิพากษางั้นหรือใครจะพิพากษาข้ารัชทายาทตวาดลั่นพลางสะบัดพัดจีบไม้จันทันอาคมกลิ่นม่วงพลันหมุนวนเข้มข้นขึ้นองครักษ์นกฮูกทมิฬจัดการพวกมันเงาร่างสีดำนับ10พุ่งพวยออกมาจากหลังเสามังกรประดุจค้างคาวผีกูเฟิงตวัดดาบรับมืออย่างองอาจเสียงโลหะประทะกันดังกังวานสะท้อนไปถึงเพดานวิหารเขาวาดดาบเป็นวงกว้างสกัดกั้นคมอาวุธที่จู่โจมเข้ามาจากทุกทิศทางท่วงท่าของเขาสุขุมทว่าโหดเร็วประดุจน้ำป่าที่หลากทนทุกลมหายใจของเขาถูกควบคุมด้วยความเที่ยงธรรมที่หนักแน่นดุจขุนเขาขณะที่การต่อสู้ดำเนินไปอย่างดุเดือดเซียหลันต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วงที่สุดนางซุดตัวลงคุกเข่าหนึ่งข้างมือเรียวบางพยายามประคองก้านทูบขนุนควานสีครามที่เริ่มมอดไหมลงอย่างรวดเร็วเหงื่อเม็ดโตไหลซึมผ่านหน้าผากมนลงมาตามโหนกแก้มที่บัดนี้ดูซูบเซียวลงอย่างเห็นได้ชัดข้าบอกแล้วในเจ้าคะว่าข้าขี้เกียจสู้กับหมอกหนาๆแบบนี้นางบ่นอุบในลำคอด้วยน้ำเสียงที่สั่นพร่าไทเท้ากู้ท่านต้องรีบหน่อยนะเจ้าคะพลังของข้ามันเหมือนน้ำในตุ่มที่กำลังจะรั่วหมดแล้วเซียหลันกัดริมฝีปากเพื่อเรียกสตินางรู้ดีว่าหากควันขาวจากธูปของนางขาดช่วงกูเฟิงจะถูกกลิ่นธูปดับจิตเข้าครอบงำทันทีนางจึงตัดสินใจใช้ปลายนิ้วที่อาบไปด้วยโลหิตของตนที่ยังไม่แห้งดีจากหอระฆังลูบไล้ไปตามก้านธูปเพื่อเพิ่มฤทธิ์อาคมด้วยไอวิญญาณของตระกูลปรุงธูปกลิ่นหอมสะอาดประดุจป่าไผ่หลังพิรุณโปรยพลันระเบิดออกกว้างขวางขึ้นมามันเข้าทำลายม่านหมอกสีม่วงรอบกายกู้เฟิงอย่างเห็นผลทำให้เขาสามารถมองเห็นจุดอ่อนของค่ายกลนกฮูกได้ทะลุปรุโปร่งเจ้าสารเวลกล้าดีอย่างไรมาทำลายพิธีกรรมของข้ารัชทายาททรงพิโรธถึงขีดสุดพระองค์ทรงกระโดดลงจากบัลลังก์ชักกระบี่ทองคำประจำพระองค์ออกมาพุ่งเข้าหากู้เฟิงด้วยพระองค์เองทว่ากู้เฟิงกลับมิได้มุ่งเป้าไปที่การประหัตประหารเชื้อพระวงศ์เขาเบี่ยงกายหลบอย่างแผ่วเบาประดุจขนนนกก่อนจะใช้สันดาบกระแทกที่ข้อมือของรัชทายาทจนกระบี่ทองคำกระเด็นหลุดมือแล้วอาศัยแรงส่งทะยานร่างข้ามบัลลังก์มังกรไปที่ผนังลับด้านหลังปั้งกูเฟิงใช้เท้าถีบแผ่นไม้สลักลายมังกรจนแตกออกเผยให้เห็นกลไกซับซ้อนที่เชื่อมต่อกับกระถางธูปยักษ์ที่ซ่อนอยู่ใต้ฐานบัลลังก์กลิ่นเน่าเหม็นของรากบุปผาแม่ที่ยังคงเต้นระริกส่งกลิ่นเหม็นไหม้ออกมาอย่างรุนแรงนี่คือความลับที่พระองค์ซ่อนไว้สินะกูเฟิงตะโกนก้องชีวิตของขุนนางเหล่านี้ถูกหล่อเลี้ยงด้วยความตายของราษฎรในป่าสังหารรัชทายาทใบหน้าซีดเผือแววตาแห่งอำนาจพลันพังทลายลงเมื่อความลี้ลับถูกเปิดโปงต่อหน้าแสงตะวันยามเช้าที่เริ่มสาดเข้ามาทางประตูวิหารความจริงที่เปื้อนคราบเลือดกำลังจะถูกพิพากษาและเงาที่ทาบทับบัลลังก์มังกรมานานกำลังจะสลายไปพร้อมกับควันธูปที่มอดดับตอนที่89กลิ่นที่ยังตกค้างและการสะสางปมหลังพายุเสียงสะท้อนจากการแตกหักของกลไกหลังบัลลังก์มังกรดังก้องไปทั่วโถงวิหารประดุจเสียงอัศนีบาทที่ฟาดหลังกลางเมืองหลวงควันสีม่วงที่เคยหมุนวนเป็นพายุร้ายพลันเสียจังหวะ
มันแตกกระจายออกเป็นละอองจางๆทันทีที่รากบุปผาแม่ถูกคมดาบของกู้เฟิงกรีดลึกเข้าไปจนถึงแกนกลางกลิ่นเน่าเหม็นของซากศพที่ถูกบดบังด้วยความหอมของกุหลาบอาถรรพ์พลันพุ่งกระจายออกมาจนเหล่าขุนนางที่เคยยืนนิ่งเริ่มสำลักและได้สติคืนมาทีละคนรัชทายาททรงสุดวรกายลงกับพื้นพรมสีแดงชาติแววตาที่เคยฉายแววอำนาจมืดบัดนี้เหลือเพียงความตระหนกและว่างเปล่าส่งทอดพระเนตรดูพัดจีบไม้จันทันที่บัดนี้แตกหักคามือประดุจเศษฟืนไร้ค่าเสี้ยหลันผ่อนลมหายใจออกมาอย่างยาวนานนางค่อยๆลดพัดในมือลงอย่างช้าๆแรงกดดันที่แบกรับไว้ทำให้นางแทบไม่มีแรงแม้แต่ขยับปลายนิ้วใบหน้าที่เคยนวลเนียนบัดนี้ซูบซีประดุจกระดาษขาวที่ถูกทิ้งไว้กลางสายฝนนางปล่อยให้ร่างของตนเองซุดลงนั่งกับพื้นหินอ่อนเย็นเฉียบโดยไม่สนใจกิริยาอาการใดๆอีกจบเสียทีนะเจ้าคะนางพึมพำแผ่วเบาเปลือกตาหนักอึ้งจนแทบจะปิดลงได้ทุกเมื่อแต่เท้าคราวนี้ท่านต้องแบกข้ากลับจริงๆแล้วนะเจ้าคะข้าไม่เดินเองแม้แต่ก้าวเดียวสัญญาต้องเป็นสัญญากู้เฟิงเดินกลับมาหาหญิงสาวด้วยฝีเท้าที่มั่นคงแม้เสื้อผ้าของเขาจะเปรอะเปื้อนด้วยคราบเขม่าและเลือดสีดำของรากไม้แต่แววตาของเขากลับนิ่งสงบดุจน้ำในสระมรกตเขาก้มลงช้อนร่างบางขึ้นมาแนบอกอย่างทนุถนอมประดุจเกรงว่านางจะสลายไปตามควันธูปข้าไม่เคยผิดสัญญากับเจ้าหลันกู้เฟิงกระซิบเสียงต่ำแฝงไปด้วยความอ่อนโยนที่คนทั้งท้องพระโรงไม่เคยได้ยินท่ามกลางความวุ่นวายของการเข้าจับกุมและเหล่าขุนนางที่เริ่มโวยวายด้วยความสับสนเสนาบดีฝั่งซ้ายก้าวเข้ามาในโถงวิหารพร้อมกับทหารประจำการชุดใหม่สายตาอันแหลมคมของขุนนางเท่ามิได้จับจ้องไปที่รัชทายาทที่ถูกพันธนาการแต่ว่ากลับจับจ้องไปที่เสี้ยหลันในอ้อมแขนกู้เฟิงด้วยความในบางอย่างแต่เท้ากู้ความดีความชอบของเจ้าครั้งนี้สั่นคลอนไปถึงรากฐานของแผ่นดินแต่แม่นางผู้นี้ศาสตร์ของนางเป็นอันตรายเกินกว่าจะปล่อยให้เป็นเพียงสามัญชนข้าเกรงว่าองค์จักรพรรดิจะทรงมีพระประสงค์ให้เครือตระกูลเซี่ยกลับมารับใช้หอปรุงทูปหลวงอีกครั้งกูเฟิงหยุดเท้าลงแววตาของเขาเปลี่ยนเป็นเย็นเยียบขึ้นมาทันทีไต่เท้าเสนาบดีนางช่วยแผ่นดินไว้มิใช่เพื่อให้แผ่นดินกลับมาล่ามโซ่นางอีกครั้งหากใครกล้าแตะต้องนางแม้แต่ปลายนิ้วก็จงข้ามศพข้าไปก่อนเสนาบดีฝั่งซ้ายชะงักไปเล็กน้อยก่อนจะเบนสายตาหลบด้วยรอยยิ้มที่คาดเดาไม่ได้ข้าเพียงแต่เป็นห่วงกลิ่นของอำนาจมักจะเย้ายวนผู้คนเสมอไต่เท้ากู้โปรดระวังตัวไว้ให้ดีที่นอกท้องพระโรงหลิวอี้และเสี่ยวเถากำลังช่วยกันพยาบาลหลิวหวินที่เริ่มมีสติกลับคืนมาบ้างแล้วพี่ชายเก่งพยายามจะลุกขึ้นนั่งแต่กลับถูกเสี่ยวเถากดไหล่ไว้ด้วยท่าทางดุเดือดที่แฝงความห่วงใยท่านพี่หลิวหวินท่านเพิ่งจะรอดตายมานะเจ้าคะนั่งนิ่งๆแล้วดมกลิ่นว่านปลอบขวัญที่คุณหนูปรุงไว้ให้เดี๋ยวนี้เสี่ยวเถาขู่ฟ้อทำเอาหลิวอี้ที่อยู่ข้างๆถึงกับหลอบขำทั้งน้ำตาเมื่อคณะเดินทางทั้งหมดมารวมตัวกันที่ลานกว้างหน้าพระราชวังแสงอาทิตย์ยามสายเริ่มแผดเผาหมอกร้ายให้มอดดับเสี่ยหลันที่ปรือตาขึ้นมองดูเพื่อนร่วมทางพลันสะดุดตากับบางอย่างที่ติดมากับเศษซากรากไม้ที่กู้เฟิงตัดทิ้งมันคือเกสรดอกไม้สีมรกตที่ส่องประกายวาววับขัดกับซากเน่าเปื่อยนางเอื้อมมืออันสั่นเทาไปเก็บมันขึ้นมาซ่อนไว้ในสาบเสื้อแววตาของนางไหววูบด้วยความกังวลกลิ่นนี้มันไม่ใช่กลิ่นของรัชทายาทมันคือกลิ่นของผู้ที่อยู่เหนือกาลเวลานางกระซิบกับตนเองกู้เฟิงสังเกตเห็นท่าทางของนางแต่ไม่ได้เอ่ยถามในทันทีเขาเพียงแต่กระชับอ้อมกอดให้แน่นขึ้นพักผ่อนเถิดหลานเมื่อเจ้าตื่นขึ้นมาที่จวนข้าจะรอฟังทุกอย่างที่เจ้าอยากบอกท่ามกลางชัยชนะที่ยิ่งใหญ่กลิ่นของปริศนาใหม่เริ่มก่อตัวในเงามืดรอคอยเวลาที่จะเบ่งบานในบทต่อไปของการเดินทางที่ไม่มีวันจบสิ้นของมือปราบหนุ่มและสาวปรุงทูปผู้แสนเกียรติคร้านตอนที่90กลิ่นที่ยังตกค้างและปริศนาที่ข้ามกาลเวลาแสงรำไรของดวงตะวันยามอัสดงอาบไหลไปทั่วกำแพงวังหลวงที่บัดนี้เต็มไปด้วยรอยจารึกของการต่อสู้
แม้รัชทายาทจะถูกควบคุมตัวไปแล้วทว่ากลิ่นอายของความหวาดกลัวยังคงอบอวลอยู่ในอากาศประดุจควันธูปที่มอดไม่หมดกูเฟิงยืนนิ่งอยู่บนชานพักของพระที่นั่งสายตามองดูทหารที่กำลังเคลื่อนย้ายศพขององครักษ์นกฮูกทมิฬอย่างเงียบเชียบใต้เท้าท่านกำลังมองหาอะไรอยู่หรือเจ้าคะเสียงเนื่อยๆที่คุ้นเคยดังขึ้นเบื้องหลังกูเฟิงหันกลับไปพบเซี่ยหลันที่ยืนห่อตัวอยู่ในเสื้อคลุมขนสัตว์พื้นหนาใบหน้าของนางยังคงดูซีดเซียวจากการใช้พลังวิญญาณแต่แววตาหม่นเท่านั้นกลับดูครุ่นคิดมากกว่าปกติข้ามองหาความจริงที่รัชทายาททิ้งไว้กูเฟิงเอ่ยพลางยื่นเศษผ้าสีดำที่เปื้อนคราบโลหิตสีประหลาดให้นางดูเขามิได้ลงมือเพียงลำพังศาสตร์อาคมเหล่านี้มันเก่าแก่เกินกว่าที่รัชทายาทจะศึกษาได้ด้วยตนเองในเวลาไม่กี่ปีเซียหลันรับเศษผ้านั้นมาดมเบาๆก่อนจะขมวดคิ้วมุ่นกลิ่นดินดิบใต้ป่าลึกผสมกับทูบกระดูกมังกรนี่มันไม่ใช่ศาสตร์ของวังหลวงเจ้าข่าใต้เท้าแต่มันคือศาสตร์ที่หายสาบสูญไปพร้อมกับตระกูลที่ถูกตราหน้าว่าเป็นกบฏเมื่อ20 ปีก่อนนางเงยหน้าสบตากับเขาแววตาของนางจริงจังขึ้นจนกู้เฟิงรู้สึกถึงมวลอากาศที่เปลี่ยนไปตระกูลที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นต้นแบบของมือปราบและตระกูลที่เคยเป็นเจ้าของหอปรุงทูบหลวงในอีกด้านหนึ่งของลานวังหลิวอี้กำลังนั่งเช็ดกระบี่อยู่ข้างๆเสี่ยวเถาที่กำลังเคี่ยวยาสมุนไพรในหม้อดินเล็กๆหลิวหวินพี่ชายของเขาเริ่มมีสติและถูกส่งไปพักฟื้นที่ห้องยาปลอดภัยแล้วเสี่ยวเถาข้าถามจริงๆนะตอนที่คุณหนูใช้ธูปเรียกวิญญาณพวกนั้นขึ้นมาน่ะเจ้าไม่กลัวบ้างเลยหรือข้าเห็นผีพวกนั้นมายืนล้อมหน้าล้อมหลังข้าแล้วแทบจะวางกระบี่ไม่ลงเสี่ยวเถาเบะปากเล็กน้อยแต่แววตากลับอ่อนโยนกลัวสิเจ้าค้าใต้เท้าหลิวแต่ถ้าข้ากลัวแล้วใครจะคอยเก็บเงินค่าตัวให้คุณหนูล่ะเจ้าคะอีกอย่างผีที่พูดความจริงน่ะน่ากลัวกว่ามนุษย์ที่พูดโกหกตั้งเยอะหลิวอี้หัวเราะแห้งๆก่อนจะขยับเข้าไปใกล้สาวใช้ร่างเล็กข้าว่าเจ้าเนี่ยแหละผีบอกของจริงบอกทางให้ใจข้ากลับมาสู้ได้ทุกทีเลยเสี่ยวเถาหน้าแดงก่ำแต่ไม่ได้ต่อว่าอะไรกลับตักยาร้อนๆส่งให้เขาเพื่อแก้เขินกูเฟิงประคองเซี่ยหลันเดินออกจากเขตพระราชฐานมุ่งหน้ากลับสู่จวนทว่าก่อนจะก้าวพ้นประตูวังเซี่ยหลันกลับหยุดเดินกระทันหันนางมองไปที่ธรณีประตูแล้วทำจมูกฟุดฟิตมีอะไรหรือหลันกลิ่นดอกพิกุลแห้งเจ้าค่ะเป็นกลิ่นเดียวกับที่ข้าเคยได้กลิ่นในห้องลับของท่านพ่อก่อนที่ท่านจะหายตัวไปและมันลอยมาจากทางทิศเหนือทางไปสู่สุสานบรรพบุรุษของตระกูลกู้เจ้าค่ะกูเฟิงนิ่งขึงไปปมครอบครัวที่เขาพยายามปกปิดไว้และเงาพยาบาทที่กัดกินตระกูลของเขากำลังถูกผีบอกผ่านกลิ่นทูบของหญิงสาวตรงหน้ารอยยิ้มจางปรากฏบนใบหน้าของกู้เฟิงแต่มันเป็นยิ้มที่เต็มไปด้วยความท้าทายถ้าเช่นนั้นภาคต่อไปของเราคงต้องรอให้ใครมาเชิญเพราะวิญญาณเหล่านั้นกำลังกวักมือเรียกเราไปหาเองแล้วแสงจันทร์นวลตาฉายทับเงาของคนทั้งสี่ที่ทอดเยื้องอยู่บนถนนสายเก่าคดีหมู่บ้านต้องคำสาปปิดฉากลงทว่าประตูสู่ความลับของบรรพบุรุษ